เจริญธรรมยามค่ำคืนแล้วก็มาพบกันเวลาเดิม20:30เนาะตอนนี้เราก็อยู่ที่ถ้ำมงคลสำนักสงฆ์ถ้ำแจ้งบ้านสันป่าเปาตำบลสันดอนแก้วอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางเนาะแล้วก็มาพบกันเช่นเคยเนาะอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานด้วยเนาะการให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงเนาะให้คนที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังเนาะก็เกิดจากการแชร์คนที่เขาจะได้รับประโยชน์จากการได้ยินได้ฟังก็จะพอมีอยู่เนาะเป็นทานที่ทำได้ง่ายๆแค่กดแชร์อาจารย์จะเทศก่อนไหมคะเทศละมีประเด็นนะคะพูดเรื่องอะไรดีอยากฟังเรื่องอะไรล่ะเอาเรื่องอะไรดีเดี๋ยวค่อยถามคำตอบเมื่อวานมีโยมเขาแนะนำเนาะถ้าว่าพระอาจารย์เทศก่อนแล้วตอบคำถามทีหลังน่าจะเป็นประโยชน์มากเนาะก็อนุโมทนาเนาะเราก็ไม่รู้จะเทศอะไรเพราะเราเทศไม่เป็นแต่พูดให้ฟังได้อยู่เอาเรื่องอะไรดีล่ะเอาเรื่องอีกอย่างดีเตะน้ำพ่นเอาเรื่องยังดีนะพ่นเรื่องอะไรก็ได้อะไรก็ได้เรื่องอะไรก็ได้ นี่เลยคือปัญหา เรื่องอะไรก็ได้อาจารย์บอกเรื่องการว่างใจเรื่องของใหม่การว่างใจในการศึกษาธรรมะการวางใจในการศึกษาธรรมะเนาะยันเต้บอกว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาได้ยินได้ฟังนะอยากให้พระอาจารย์ช่วยพูดเรื่องการวางใจในการฟังธรรมะเนาะเพราะหลายคนฟังธรรมะแล้ววางใจไม่ถูกก็ขาดประโยชน์การฟังธรรมะเราก็เป็นเหมือนกันนะเมื่อก่อนเราฟังหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนเราเคยได้ยินได้ฟังเมื่อก่อนเราคบกับคนพาลเนาะคนพาลเราก็ไม่รู้เขาก็ด่าว่าหลวงตาสารพัดอย่างเงี้ยเราได้ยินได้ฟังปุ๊บเราก็ติดไปด้วยพอเราได้ยินได้ฟังขึ้นเราคุกคีกับคนพาลเนาะท่านไม่ควรพูดอย่างนี้ไม่ควรเทศอย่างนั้นอย่างเงี้ยนั่นก็คือตอนที่ยังไม่มีคนบอกไม่มีคนแนะนำก็วางใจไม่ถูกวางใจตามสัญญาอารมณ์ก็คือเราเคยได้เห็นแบบไหนเคยได้ยินแบบไหนเราก็จะเชื่อตามความรู้ตามความเห็นตามบรรทัดฐานที่ตัวเองเคยรู้เคยเห็นเนาะแต่ทีเนี้ยพอเราได้ไปฝึกอบรมทีเนี้ยเราวางใจเนี่ยวิธีการวางใจที่จะให้ก่อไปให้ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดเนี่ยเวลาฟังธรรมะเนี่ยนะเวลาที่เราสดับฟังธรรมะเนี่ยเราต้องเปิดใจในการศึกษานะว่าเปิดใจในการศึกษาถ้าเรียกว่าไม่ให้ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลานะแล้วก็ใช้ใจฟังนะใช้ใจฟังไม่ได้ใช้สมองไม่ได้ใช้ความทรงจำนะฟังไม่ได้มีทิฏฐิคือเปิดใจในการศึกษาวางใจไว้กลางๆเปิดใจในการเรียนรู้และรองรับในเหตุผลที่ตรงต่อความจริงผู้ฟังก็จะพูดไปตามลำดับในสิ่งที่จะพอเป็นประโยชน์เนาะแบ่งปันประสบการณ์ตามลำดับในพอสิ่งที่จะพอเป็นประโยชน์นะผู้ที่แสดงธรรมเนาะคือเราไม่ต้องส่งเขาเรียกว่าอะไรคือวางใจไว้กลางๆนะทำความรู้สึกและลึกรู้กับตัวเองเฉย
วางใจไว้กลางๆแล้วก็เปิดใจในการศึกษาปราศจากอคติไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลาแล้วก็เชื่อมโยงความรู้เข้าสู่กับปัจจุบันไม่ให้จิตใจของเรานั้นมันไหลไปในอดีตไม่ให้มันฟุ้งซ่านไปในอนาคตคืออยู่กับปัจจุบันให้ได้เมื่อไหร่ที่คนที่มีกำลังของความคือได้ฟังธรรมะเนี่ยบางคนเนี่ยเกาะกระแสอยู่กับปัจจุบันได้เลยพอฟังปุ๊บมันเกาะปัจจุบันได้เลยสงบได้เร็วขึ้นนะเพราะอาศัยกระแสของธรรมะจากครูบาอาจารย์เนี่ยคนที่ได้ยินได้ฟังได้สดับเนี่ยมันก็สงบได้เร็วขึ้นพูดง่ายๆมันต้องมีเงื่อนมันต้องมีเรื่องมากระทบมันต้องมีเสียงไปกระทบถ้าเกิดว่าเรานั่งโดยที่ไม่มีเสียงมันก็จะว่างมันก็ไม่รู้จะเกาะอะไรไอตัวความรู้เนี่ยมันไม่รู้จะเกาะอะไรนะเหมือนคนหลับสนิทมันไม่รู้จะเกาะอะไรนะแต่ถ้าเกิดว่ามีเสียงไปสัมผัสปุ๊บความรู้ก็จะเกาะเสียงเห็นไหมที่เขาใช้ไอ้ดนตรีบำบัดเขาจะเปิดเสียงน้ำตกเสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงอะไรก็ว่าไปเนาะทีนี้ถ้าว่ามีเสียงพาดำเนินไปเรื่อยๆเขาก็จะเกาะอารมณ์ของเสียงของธรรมชาติก็เป็นอารมณ์ของความบริสุทธิ์ระดับหนึ่งนะไม่มีอารมณ์ความโลภไม่มีอารมณ์ความโกรธไม่มีอารมณ์ความหลงไม่มีความฟุ้งซ่านมันก็ช่วยเรียกว่าช่วยเจริญสติได้ในระดับหนึ่งนะโดยเฉพาะอานาปานสติเนี่ยคือเราสามารถกำหนดได้ทุกที่นะทุกอิริยาบถเราทำอะไรก็ระลึกลมหายใจก็มีอยู่ตลอดมีเสียงมีลมหายใจมีกายามันจะอยู่ระหว่างกายกับใจเนี่ยความรู้เราทำหน้าที่คือระลึกรู้ในสิ่งที่สัมผัสนั่นแหละก็คืออยู่กับความรู้นั่นเองนั่นแหละคือวิธีวางใจเนาะทีนี้พอเรามีความตั้งมั่นในการวางใจถูกแล้วเนี่ยเราจะมีเหมือนกับเรดาร์ที่สามารถแยกแยะออกได้ด้วยตนเองว่าอะไรเป็นประโยชน์ว่าอะไรเป็นโทษอะไรใครพูดกระทบกระเทียบใครพูดส่อเสียดใครพูดเพ้อเจ้อใครพูดดูหมิ่นเนี่ยเราจะรู้ได้แต่ถ้าคนที่ไม่มีกำลังความรู้เนี่ยจะงงแยกไม่ออกเขาจะแยกไม่ออกเขาพูดกระทบกระเทียบเขาพูดส่อเสียดก็ไม่รู้มันแยกไม่ออกแต่ถ้าคนที่มีกำลังของความรู้ที่มันลึกลงไปกว่าอารมณ์มันจะแยกออกว่าเขากระทบกระเทียบเราอยู่เขาส่อเสียดเขาเพ้อเจ้อเขาดูหมิ่นเขาโอ้อวดเขาอยากเอาชนะเนี่ยเราจะรู้แต่ว่าการสนทนาแบบนั้นมันเป็นการสนทนาแบบคนพาลนะคนพาลเขาจะชอบสนทนาเพ้อเจ้อดูหมิ่นยกตนข่มผู้อื่นหาต้นสายปลายเหตุไม่เจอไร้สาระเนี่ยโอ้อวดอยากเอาชนะส่อเสียดเพ้อเจ้อดูหมิ่นลักษณะของคนพาลเวลาที่เขาพูดเวลาที่เขาถามเนี่ยมันจะมีมานะมันจะมีความหลงแล้วก็จะมีความอัตตาออกมาด้วยจะรู้ด้วยความรู้ที่เป็นความรู้ละเอียดจะรู้นะไม่ต้องใช้ความรู้ลึกขนาดที่ว่าคนทั่วไปถ้าพอมีกำลังสติก็จะรู้ได้เนาะทีนี้วิธีการที่เราจะได้รับประโยชน์จากการฟังเราก็ต้องเลือกฟังในสิ่งที่เกื้อกูลประโยชน์เราอย่างเช่นฟังธรรมะทีเนี้ยธรรมะที่เนี้ยที่เราเปิดดูใน YouTube เราจะแยกออกด้วยว่าใครสอนไม่ชัดใครสอนชัดใครสอนตรงใครสอนไม่ตรงใครสอนอ้อมใครพูดใครถามบัวตอบควายอย่างเงี้ยมันจะแยกออกคือมันจะมีความรู้ที่มันสามารถกลั่นกรองได้ใครพูดจริงใครพูดเท็จใครพูดโกหกมันจะมีความรู้ที่มันตรงนะใจที่มีกำลังของการวางใจที่ถูกต้องเนี่ยจะสามารถกลั่นกรองได้ด้วยศักยภาพของตนเองเนาะทีนี้ก็จะรู้ได้ด้วยตนเองว่าอะไรเป็นประโยชน์ว่าอะไรเป็นโทษนี่คือปัญญาแล้วทีนี้คือผู้มีปัญญาเนี่ยจะสามารถแยกแยะออกว่าอะไรเป็นประโยชน์ว่าอะไรเป็นโทษบางครั้งเรื่องที่เราสงสัยมันไม่เกิดประโยชน์กับตัวเองคือเห็นเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ว่าเป็นประโยชน์เห็นเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ว่าเป็นประโยชน์มันจะเห็นกลับกันแต่คนที่มีกำลังสติแล้วจะเห็นว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสิ่งที่เป็นโทษจะแยกออกแล้วก็จะเลือกคนขวายในสิ่งที่เป็นประโยชน์เขาก็เลยพูดด้วยเหตุผลที่ตรงต่อความจริงพูดเพื่อความเข้าใจพูดเพื่อแนะนำสิ่งที่เกื้อกูลประโยชน์นั่นเองท่านเรียกว่าการสนทนาแบบบัณฑิตเนาะการฟังธรรมก็คือการเปิดใจในการศึกษารองรับเหตุผลที่ตรงต่อความจริงนั่นแหละ
ไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงไม่ลำเอียงเพราะความโง่เขลานะเชื่อมโยงความรู้มาสู่กับปัจจุบันลอยอารมณ์ของอดีตออกไปลอยอารมณ์ของอนาคตออกไปแล้วก็มาตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจในปัจจุบันวางใจไว้กลางๆเปิดใจในการศึกษาตามเหตุผลที่ตรงต่อความจริงนี่แหละคือเทคนิคการวางใจในการศึกษาธรรมะถ้าคนทำเนี่ยถ้าคนทำได้ตรงเนี้ยจะเร็วมากจะมีความสามารถศึกษาธรรมะได้อย่างรวดเร็วเพราะจะเห็นเงินเร็วนะอันนี้ก็คือเทคนิคเนาะแนะนำเอาเรื่องอีกอะไรอีกไหมครูบาบอลมีคำถามอะไรบ้างไหมถามคำถามที่ดีจะนำไปสู่คำตอบที่น่าอัศจรรย์ถ้าถามแบบบัวๆก็ตอบแบบควายมีคำถามมาบ้างไหมมีค่ะอาจารย์คำถามค่ะกราบนมัสการถามครับมีส่วนไหมครับพระอาจารย์ที่สมัยก่อนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยียังไม่มีสิ่งมายั่วยุผ่านทางอายตนะให้เกิดกิเลสมนุษย์ในยุคสมัยนั้นจึงมีจิตใจที่ขวนขวายหาทางหลุดพ้นจากทุกข์เพราะมองเห็นทุกข์ได้ชัดซึ่งแตกต่างจากมนุษย์ในยุคนี้ยุคที่เทคโนโลยีล้ำสมัยไปไกลคำถามคือมีส่วนไหมครับที่ทำให้คนหลุดพ้นจากทุกข์ได้ยากขึ้นนะคะมันก็เป็นไปตามการเวลาสถานที่บุคคลนั่นแหละสมัยนู้นคือมีพระศาสดาก็คือมีพระพุทธเจ้าแต่บางคนเห็นพระพุทธเจ้าก็เหมือนไม่เห็นนะนึกออกไหมก็เหมือนพวกเราที่หลุดรอดมาจนถึงทุกวันนี้แหละเราหลุดมาได้ยังไงเพราะเราเหมือนก็เห็นก็เหมือนไม่เห็นน่ะที่เราเคยพูดว่าเรามีความแบบอยากดีอยู่ข้างในใจใช่ไหมความอยากดีอยากได้ดีอยู่ในใจถ้าเราเกิดทันพระพุทธเจ้าคงจะดีใช่ไหมถ้าเราเกิดทันหลวงปู่ทวดคงจะดีถ้าเราเกิดทันหลวงปู่มั่นคงจะดีอย่างเงี้ยแต่พอมีคนพาเจริญสติพาเจริญสมาธิบอกให้ไปทำความเพียรเริ่มไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยใช่ไหมเราก็เลยว่าแล้วก็รอเดี๋ยวพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปมาก็คงจะดีอย่างเงี้ยเราก็เลยว่าต้องให้ท่านมาอีกเป็นล้านๆเถอะเราว่าอย่างเงี้ยต้องให้มาอีกเป็นล้านๆเถอะไอ้ตัวที่มันผัดวันประกันพรุ่งก็ตัวเดิมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวอยู่อย่างนั้นแหละนะเพราะธรรมะคือความจริงที่มีอยู่ในปัจจุบันนะความเป็นจริงที่มีอยู่ในปัจจุบันนี่เองธรรมะพระเจ้ามากี่องค์กี่พระองค์มาแล้วเป็นร้อยล้านพระองค์ก็มาพูดเรื่องเดียวนะเรื่องทุกข์เรื่องสมุทัยเรื่องนิโรธเรื่องมรรคเรื่องอริยสัจสี่เนี่ยพอว่าจะเอาหน่อยก็เอาไว้ก่อนดีกว่าอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นนะคำถามถัดไปค่ะพระอาจารย์การสำรวมคือความงดงามใช่ไหมครับใช่แล้วความสำรวมความเสงี่ยมความข่มใจมันเป็นวิธีการฝึกฝนไม่เปิดประตูต้อนรับการโคจรของกิเลสนะคนที่ไม่สำรวมก็จะรวดเร็วหน่อยแต่คนที่สำรวมก็จะมันจะเห็นภายในชัดขึ้นเห็นลังของมันคำถามถัดไปค่ะอยากให้พระอาจารย์เล่าการปฏิบัติแบบเริ่มแรกควรเริ่มต้นทำอย่างไรให้เข้าสู่ความสงบค่ะโอเคจะทำยังไงใช่ไหมการเริ่มต้นอย่างที่เราบอกนั่นแหละเราต้องหาสถานที่ที่มันสัปปายะก่อนเราต้องหาครูบาอาจารย์ที่เราลงใจก่อนนะ
หาสถานที่ที่สัพพยะหาครูบาอาจารย์ทีนี้เราก็หาโอกาสเข้าไปฝึกฝนเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามาไม่ได้อย่างพวกเราฟังอยู่ทางบ้านเนี่ยเราควรจะทำยังไงอย่างเช่นที่เรากำลังฟังอยู่ตอนนี้น่ะเนาะเราก็นั่งอิริยาบถที่เราพร้อมนะแล้วก็หลับตาลงเบาๆเราสามารถทำไปด้วยเลยก็ได้นะพอเราหลับตาลงแล้วเราก็หายใจออกยาวหายใจเข้ายาวคลายความกังวลในอดีตคลายความกังวลในอนาคตเชื่อมโยงความรู้เข้าสู่กับความตั้งมั่นความสงบในปัจจุบันในสถานที่ที่เราหาได้นั่นแหละนะหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวทำตามกำลังความสามารถด้วยความเอาใจใส่ลองทำดูสิเป็นเทคนิคเนาะไม่ต้องเพ่งนะตาที่กำหนดไปที่หน้าผากแล้วก็คลายความกังวลไปตาที่เพ่งไปที่ปลายจมูกก็คลายความกังวลไปตาที่เพ่งไปที่กลางหน้าอกก็คลายความกังวลไปก็คือวางทำแค่ความรู้สึกที่ลมหายใจเฉยๆไม่ต้องเพ่งวางใจไว้เฉยๆหายใจเข้ายาวเราจะให้จังหวะก็ได้หายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอันนี้เป็นเทคนิคนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหายใจเข้าพุทหายใจออกโททีนี้เราลองทำให้ลมหายใจมันแปรปรวนก็คือหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นอย่างเงี้ยพุทโธพุทโธพุทโธเราจะให้จังหวะก็ได้นะเมื่อสุดกำลังแล้วก็ตั้งใหม่เนี่ยคือทำให้ลมหายใจมันแปรปรวนหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นอันนี้เป็นเทคนิคเหมือนกันนะถ้าเราอยากจะรู้จักให้ลองทำดูก่อนหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นพุทโธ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 เมื่อสุดกำลังก็ตั้งใหม่พุทโธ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 เมื่อสุดกำลังก็ตั้งใหม่พุทโธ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 เมื่อสุดกำลังก็ตั้งใหม่อีกพุทโธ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 ทีนี้เราหายใจออกยาวครั้งหนึ่งทีนี้ทำแค่ความระลึกรู้เฉยๆนะวางลมหายใจไว้เฉยๆนะไม่ต้องบังคับลมให้ลมหายใจนะหายใจตามปกติทำแค่รู้เฉยๆวางใจไว้กลางๆแค่ระลึกรู้เฉยๆไม่ต้องให้เข้าให้ออกให้มันลมหายใจเข้าออกตามธรรมชาติไม่ต้องทำอะไรเลยแค่รู้เฉยๆเองให้เราอยู่อารมณ์นี้ไว้เชื่อมโยงความรู้มาสู่กับปัจจุบันอยู่อารมณ์นี้ไว้ประคองอารมณ์นี้ไว้ไม่ต้องกังวลว่าผู้พูดจะพูดอะไรให้ฟังนะเรียกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็อย่าเพิ่งคัดค้านเรียกว่าเปิดใจในการศึกษาเสียงของธรรมะไปสัมผัสกับความรู้นะบางคนนี้ถึงกับน้ำตาซึมเลยนะเสียงของธรรมะนี่ไปสัมผัสกับกระแสของความรู้ไปเจอกันเสียงของผู้พูดไปสัมผัสกับความรู้เราฟังอยู่มันทำไมมันสงบมันเย็นลงไปทำไมมันสงบเร็วขึ้นถ้าเกิดว่าเราวางใจได้ถูกเนี่ยมันจะสงบเร็วมากเมื่อใจสงบลงไปเร็วมากนั่นแหละความตั้งมั่นตัวนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของสมาธิหรือว่าปฐมฌานนะ
ถ้าใจมีความสงบระงับตั้งมั่นอยู่ตรงเนี้ยอยู่อย่างสม่ำเสมอเนี่ยใจเนี่ยจะสามารถรู้เห็นตามความเป็นจริงได้นะแต่เบื้องต้นเนี่ยจะได้รับความสงบเย็นใจก่อนเลยที่เป็นเบื้องต้นเลยนะสิ่งแรกที่จะได้รับก็คือความสงบความเย็นใจนะบางคนที่ถึงกับร้องไห้น้ำตาซึมเลยนะบางคนก็แค่ขนพองสยองก้าวบางคนน้ำตาซึมเบาๆบางคนมีอาการเหล่านี้ใจที่สงบระงับตั้งมั่นมันจะเป็นอย่างนั้นเมื่อเราชำนาญแล้วเราจะเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยได้เห็นเราจะได้ยินในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินหมายความว่าเสียงเราจะแยกเสียงออกเสียงอะไรเป็นประโยชน์เสียงอะไรเป็นโทษเราจะแยกออกใครส่อเสียดใครเพ้อเจ้อใครดูหมิ่นจะแยกออกใครพูดด้วยเหตุผลที่ตรงต่อความจริงหวังเกื้อกูลประโยชน์เราจะเห็นเราจะสามารถได้ยินในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินก็คือเสียงของอัดเสียงของธรรมนั่นเองแล้วมันจะเพลิดเพลินกับการสดับฟังธรรมะจะมีความยินดีมีความพอใจมีความลื่นเริงในธรรมเวลาฟังธรรมะมันจะลื่นไหลไปเลยแต่พอเราไปคุยกับคนอื่นมันจะมีความขัดแย้งอยู่นะมันจะมีกระแสของกิเลสที่มันขัดแย้งกันอยู่นะส่วนใครที่พูดด้วยความหมดจดในธรรมเนี่ยมันจะลงใจไม่มีข้อสงสัยในคำพูดมันหมดจดมันไม่มีข้อสงสัยอ่ะพูดเคลียร์พูดง่ายๆฟังก็เหมือนไม่ได้ฟังแล้วมันหายไปเลยฟังแล้วมันหายไปเลยนะมันไม่มีอะไรค้างใจนะแล้วก็จะได้ยินได้ฟังในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนสิ่งไหนที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วเราก็จะเกิดความกระจ่างแจ้งชัดมากขึ้นนะคลายความสงสัยเสียได้สามารถปรับความเห็นให้ตรงตามความเป็นจริงได้จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใสถ้าเราวางใจถูกแล้วมันจะเร็วมากนะธรรมะเนี่ยคืออยู่แค่หลักตัวนี้เองนะเรียกว่าถ้าเราวางใจถูกเนี่ยระหว่างสัมมาทิฏฐิใช่ไหมวางใจถูกต้องกับสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยมันจะเกื้อกูลกันนะเพราะว่าสัมมากัมมันตะสัมมาวายามะมันเป็นกรรมหมดไงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการทำให้มันเป็นปกติดีแล้วสงบระงับลงมาแล้วเนี่ยจะเร็วมากจะคล่องตัวได้เร็วมากจะสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วคือโดยธรรมชาติผู้รู้มันมีความฉลาดอยู่แล้วมันเป็นนักรู้อยู่แล้วโดยธรรมชาตินะคือผู้รู้ของทุกคนเนี่ยรู้ด้วยตัวเองนะไม่ได้มีใครมาบังคับให้รู้หรอกเราจะมีความรู้ที่รู้ได้ด้วยตนเองนะคือมันฉลาดอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ยเพียงแต่เราเนี่ยคือตัวโง่แต่ความรู้เนี่ยฉลาดอยู่แล้วแต่ว่าเราคือตัวโง่คือเราไม่ทันมันพูดง่ายๆนะนั่นแหละคือเทคนิคเนาะค่ะกับสาธุพระอาจารย์มีคติธรรมบอกว่าถามว่าโยมออกบวชแล้วปฏิบัติดูลมร่างกายจะร้อนมากๆจนมีน้ำเหลืองไหลล้นทั้งตัวอาจารย์ที่วัดให้ไปรักษากับแพทย์แผนไทยแต่วันหนึ่งโยมก็ถูกขับออกจากวัดทำให้โรคกำเริบหนักขึ้นคำถามคือถ้าเรามีปฏิฆะกับครูบาอาจารย์เนี่ยค่ะอาการเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าคะหมายถึงอาการทางกายจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นครูบาอาจารย์หรอกจริงๆแล้วถ้าเราไปประมาทบางทีเนาะบางทีเราประมาทคนที่เขาไม่รู้จักบางทีเขามีคุณธรรมเหนือกว่าเราอย่างเงี้ยสิ่งที่เราควรจะเห็นเราก็กลับไม่เห็นนะมันจะทำให้เรามืดท่านก็เลยว่าอย่าไปประมาทแม้พระบวชใหม่ก็ตามบางคนมีนิสัยวาสนาบารมีมาบางคนมีคุณธรรมบางคนเป็นฆราวาสมีคุณธรรมอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคนที่ประมาทเนี่ยมันจะมีมานะแล้วก็จะมีไฟของความมืดเนาะไฟของความมืดมีมานะไฟของความมืดไฟของความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทเนี่ยมันสุมอยู่มันก็เลยมืดนะปฏิฆะก็คือความข้องใจความเคืองใจ
นะเราเข้าใจถูกใช่ไหมปฏิฆะที่เขาพูดเนี่ย เหมือนพยาบาทหรือว่าความ ปฏิฆะนะคือเคืองใจนั่นแหละคือเคืองใจบางทีเราอะไรว่าเราประมาทคนที่เขาเหนือกว่าเราบางทีนะก็จะมีผลกระทบเหมือนกัน บางทีสิ่งที่เราควรจะเห็นเราก็กลับไม่เห็นอย่างเงี้ย มีเราเจอหลายคนนะบางคนประมาทคนอื่น เนี่ยประมาทแต่คนที่มีความเป็นบัณฑิตเขาไม่ได้มองด้วยวัยไม่ได้มองด้วยเขามองด้วยการสนทนา ถ้าใครที่สนทนาด้วยแล้วมีเหตุผลที่ตรงต่อความจริง ถ้าใครก็ตามที่มีความอดทนมีความรับผิดชอบมีความเสียสละมีความกตัญญูแปลว่าคนเหล่านั้นเป็นบัณฑิตครบได้ แต่ไม่ได้อยู่ที่เพศไม่ได้อยู่ที่วัยเขาจะรู้ด้วยการคุกคีด้วยกรรมเขาจะรู้ได้นะคนเหล่านี้เขาจะแยกแยะออกได้เนาะการประมาทผู้อื่นประมาทปฏิฆะความขัดเคืองเราว่ามีอาจจะมีส่วนนะเราว่านะมีส่วนอยู่นะ นิติธรรมอยากทราบวันเกิดพระอาจารย์ค่ะ ทราบวันเกิดเราเพราะว่าไม่ตอบละ จะเตรียมอะไรนะเตรียมของขวัญวันเกิดให้อย่างนี้หรือเปล่า นะถามอย่างอื่นเถอะเนาะ สอบถามครับพระอาจารย์ จะรู้ได้อย่างไรว่าเราปฏิบัติถูกหรือปฏิบัติผิดหรือตึงหรือหย่อนขอบคุณครับ ถ้าเราจะรู้ได้เราต้องเข้าหาครูบาอาจารย์ที่เหนือกว่าเราองค์ที่เราวางใจนะแล้วเข้าไปให้ท่านช่วยพิจารณาช่วยตรวจสอบให้หน่อย เพราะว่าถ้าเราตรวจสอบตัวเองเนี่ยความไม่รู้อันดับหนึ่งเลยความลำเอียงอันดับสองความคาดคะเนอันดับสามนะคนส่วนใหญ่ก็เลยเป็นกันหมดไงเป็นพระอริยะกันหมดเลยเพราะปฏิบัติเองนั่นแหละมันเลยเป็นนะแต่การปฏิบัติมันไม่ได้เป็นเนี่ยปฏิบัติก็คือเพื่อเอาความทุกข์ออกจากใจมันไม่ได้ว่าเราจะไปเป็นนั่นเป็นนี่อะไรกับใครนะแต่เพราะความเป็นนี่แหละมันเลยเป็นปัญหาทีนี้ถ้าจะให้ดีเราต้องเข้าหาครูบาอาจารย์ต้องให้ท่านดูเลยพูดง่ายๆนะครูบาอาจารย์ท่านเห็นอยู่แล้ว มีคำถามค่ะพระอาจารย์ตามกระแสแตงโมไหมครับ กระแสแตงโมอ๋อเห็นข่าวนะเห็นข่าวอยู่ เสียชีวิต แตงโมเขาเป็นดาราเราไม่ได้ตามหรอกแต่ว่าข่าวมันดังนะเขาเป็นดาราเนาะเราก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะไว้อะไรร่วมไว้อะไรแสดงความไว้อะไรแสดงความเสียใจกับญาติของผู้ที่เสียบุคคลอันเป็นที่รักเนาะก็มีถามต่อว่าอยากทราบวิบากกรรมของแตงโมครับ โอ้ยเราไม่รู้วิบากกรรมของแตงโมตอนนี้แตงโมก็ตายแล้วอ่ะวิบากกรรมเราก็ไม่รู้เนาะเราก็ตอบตามความจริงนี่แหละจะไปพูดปรุงแต่งไปเรื่อยก็ไปกันใหญ่เลยแหละก็บอกว่าไม่รู้นี่แหละ เนาะขนาดของตัวเองยังรู้บ้างไม่รู้บ้างเลย ใช่ต้องไปรู้คนอื่น อนุโมทนาเนาะเราก็ตอบตามความจริงนี่แหละนะ กราบสาธุค่ะ ฟังธรรมพระอาจารย์เข้าใจอะไรขึ้นเยอะเลยค่ะ อะไรน่าจะหลายอย่างแล้วก็มีคำถามนะคะว่า เกี่ยวกับการทำสมาธิอะค่ะอาจารย์ทำสมาธิถ้าสะสมไปทุกวันอะจนกว่าจะมีกำลังเต็ม มันจะมีกำลังเต็มได้ไหมคะมีถ้าเต็มนี่คือมันเป็นตลอดเวลาเลยเป็นอัตโนมัติเป็นเองเลยนั่นคือมันเต็มค่ะคำถามถัดไปนะคะถามว่าขอกราบครับเวลาภาวนาแล้วมองเห็นอะไรก็เกิดความเบื่อไปหมดเลยสงสัยว่าตัวเองทำอะไรอยู่แล้วก็เฉยๆเหมือนคนโง่เลยครับแบบนี้ดีไหมใช่นั่นแหละคือนิพพิทาคือความหน่ายเมื่อเราทำความเพียรบ่อยๆจิตที่มีความตั้งมั่นจะเห็นความไม่แน่นอนของโลก
เมื่อก่อนเราไม่ได้ทำความเพียรหรอก แต่เราเห็นความไม่แน่นอนของโลกนี่แหละเราเบื่อโลกทำไมโลกต้องคอยเขาเรียกว่าอะไรต้องคอยแข่งขันกันด้วยทำไมต้องคอยกระทบกระเทียบสอดเสียดเพ้อเจ้อดูหมิ่นยกตนโอ้อวดอยากเอาชนะเนี่ยเราเห็นแค่นี้เราก็เบื่อแล้วเราไม่ได้ไปทำความเพียรเลยนะแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวก็น้ำท่วมเดี๋ยวก็ประท้วงเดี๋ยวก็ต้มตุนเดี๋ยวก็หลอกลวงเดี๋ยวก็หลอกกันดื้อๆอย่างเงี้ยในตลาดในอะไรเงี้ยต้มตุนกันแบบดื้อๆแล้วเฮ้ยทำไมเห็นแค่นี้เราก็เบื่อแล้วมันเป็นความรู้ส่วนบางคนเขาก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมชาติคือมิติของผู้รู้แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเราเบื่อหน่ายในโลกนั่นแหละคือนิพพิทาคือใจมันเริ่มอยากจะออกจากโลกแล้วนะเป็นสัญญาณของการออกจากทุกข์อนุโมทนาเนาะกับคนที่มีความรู้สึกแบบนั้นจะไปสู่สถานที่ที่ปลอดภัยคำถามถัดไปนะคะพระอาจารย์ถามว่าการรักและศรัทธามันหมายถึงเราหลงไหลไหมเจ้าคะรักและศรัทธาถ้าเกิดว่าติดนั่นแหละหลงไหลเขาเรียกว่าอะไรหลงไหลถ้าติดอยู่นะรักและศรัทธามันละเอียดอยู่เหมือนกันนะตัวนี้รักและศรัทธากับอะไรต้องถามก่อนต้องให้ญาติธรรมใช่ต้องให้คนทำใช่รักและศรัทธากับอะไรท่านบอกว่าอะไรก็ตามนะไม่สู้ความจริงท่านว่าเชื่ออะไรก็ได้แต่ทิ้งความจริงไม่ได้ต้องเชื่อความจริงเท่านั้นความจริงเป็นที่ตั้งทำทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงนะขนาดทำท่านยังบอกไม่เที่ยงเลยแต่ความจริงนี่เที่ยงแท้แน่นอนแต่ความจริงอ่ะเป็นสิ่งที่เข้าถึงง่ายที่สุดแต่สรรพสัตว์กลับเข้าถึงยากที่สุดเพราะอะไรเพราะความมืดเพราะขาดคนบอกต้องอาศัยการอบรมฝึกฝนทำจิตให้ตรงด้วยสัจจะบารมีด้วยจาคะด้วยความเสียสละด้วยศีลด้วยกำลังของสติสมาธิปัญญาถึงจะถึงความจริงเมื่อถึงความจริงแล้วก็จะพ้นจากความบีบคั้นทางใจจากความทุกข์ทั้งปวงจะพ้นไปนะโดยการปฏิบัติธรรมก็เลยมุ่งเน้นไปที่ความจริงนั่นเองถ้าเชื่ออะไรก็ให้เชื่ออยู่ในหลักของความจริงเชื่อความจริงนะแล้วธรรมก็จะปรากฏขึ้นมาเองคำถามถัดไปค่ะขอสอบถามเรื่องศีลห้าครับศีลนั้นสำคัญทุกข้อแต่ศีลข้อไหนที่สำคัญยิ่งยวดที่สุดครับอาจารย์กราบสาธุครับในศีลห้าก็คือสุรานั่นแหละถ้าสุราเมรยะอะไรสุราเมลัยเนาะการทำให้สติปัญญาของตนเสื่อมถอยด้วยของมึนเมาแค่สติสัมปชัญญะปกติก็แย่อยู่แล้ว ถ้าเราไปทำให้มันเมาไปอีกก็จะไปไกลเลยเนี่ยแหละข้อนี้สำคัญคำถามค่ะจิตสู่จิตคืออะไรคะพระอาจารย์จิตสู่จิตเหรอคืออะไรอย่างนี้เหรอว่าใจถึงใจไหม จิตสู่จิตมันเป็นภาษาเราใช้ภาษากันนะซึ่งความหมายของการใช้ภาษามันไม่เหมือนกันมันก็เลยอธิบายยากความพวกนี้ถ้าในความหมายของพระอาจารย์เองแปลว่าจิตสู่จิตก็คือใจถึงใจนี่แหละจากใจสู่ใจคำถามถัดไปค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์ครับอธิบายการเดินวิปัสสนาองค์ฌานให้หน่อยครับวิปัสสนาองค์ฌานคือวิปัสสนาเนี่ยคือความเห็นที่ตรงต่อความเป็นจริงนะองค์ฌานนี้ก็คือความตั้งมั่นนะถ้าเกิดว่าจิตของเราเนี่ยถ้ามันยังสาสายสาดส่องเป็นเรื่องของกามอยู่ถ้ายังเป็นเรื่องของอาฆาตพยาบาทเรื่องของอดีตเรื่องของอนาคตเรื่องของคนอื่นอยู่เนี่ยมันจะไม่มีความตั้งมั่นเมื่อจิตไม่มีความตั้งมั่นมันก็จะเห็นคลาดเคลื่อนไปหมดเลยนะพูดอย่างหนึ่งก็เข้าใจอย่างหนึ่งเราสังเกตดูสิถ้าคนที่มีกำลังสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์เนี่ยเราพูดเรื่องหนึ่งยังไม่จบเลยนะ
เขาคุยไปแล้ว5 เรื่อง10 เรื่อง100 เรื่อง แล้วก็คาดเคลื่อนเข้าใจ พูดบอกให้ไปทำอย่างนึงทำอย่างนึงเฉยเลย มันคาดเคลื่อนไปหมดเลยนั่นคือสติไม่สมบูรณ์เรียกว่าต้องอาศัยกำลังของฌานวิปัสสนาจึงจะสามารถเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราผู้ที่จะขวนขวายในการรู้ตามความเป็นจริงเนี่ยต้องมีกำลังของความตั้งมั่นในปัจจุบันก่อน ไม่ให้มันไหลไปเรื่องของอดีตไม่ให้ไหลไปในเรื่องของอนาคตนะให้มีความตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอ ตัวนี้แหละจะเป็นกำลังของฌานจะเกื้อกูลให้เห็นตามความจริงเนาะ คำถามถัดไปค่ะ จากเสียอ้วนนะคะ ดูลมดูยังไงให้ถึงลมครับ ดูเฉยๆนี่แหละ ก็ดูให้เห็นมันเข้าแบบไหนมันออกแบบไหนอย่างเงี้ย